มีน้ำลายเอาสีอะไรเดี๋ยวมันปุ้งนะพอแล้วเดี๋ยวปุ้งกี่ลูกแล้ววินได้กี่ลูกแล้วให้เราไปดูให้นาเดียเราไหนยังเหลือตั้งหลายลูกนะเดี๋ยวจะไปขนแล้วนะมาชูชูมาชูมาชูตาชูตาชูชูมันทำอะไรลูกนี่จากต้นคริสต์มาสเหรอครับไหนต้นคริสต์มาสอยู่ไหนชี้ก่อนดีอยู่ไหนทำไมมันต้นเล็กจังเดี๋ยวค่อยตัดเอาช็อกโกแลตเป็นไงเอ้ยฉันจะคัดต้นไม้ทำไรนั้นอะไรลูกอันนั้นคืออะไรมัดใช่ดีๆสิมาเอาแขนเสื้อมันลงด้วยดิมือเนี่ยอันนั้นเดี๋ยวต้องทำให้เสร็จก่อนลูกแล้วเดี๋ยวตกแต่งเสร็จก่อนแล้วเรามาแต่งของเล่นวันคริสต์มาสกันนะวันนี้เรามาดูต้นคริสต์มาสนะเราปลูกเองตอนนี้มันสูงได้แค่นี้เองค่ะปีหน้าเอาสูงกว่านี้แน่นอนเลยปีนี้เรามาแต่งกันมันออกเยอะจังได้ไหมได้ปะได้ปะเหรอมันแรงนะระวังเข้าหน้านะหิมะอ๋อสีแล้วมันเป็นสีขาวๆเห็นเปล่ามันต้องไปโดนไอ้นี่ดิโดนไฟหมดเขย่ายังเขย่าแล้วนะออกมาใหม่ว่าทำออกมาก่อนเราไม่ทำเองออกไปไม่เอาหรอระวังโดนหน้านะเด็กๆเล่นต้องระวังแล้วมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะโอ้มาเขย่าอีกเพราะว่าใบมันน้อยไปนะเลยไม่ค่อยออกเดวินทีนี้ซานต้าคลอสจะมาใส่ขนมไว้ที่ถุงไหมคะถ้าเราทำดีเราเป็นเด็กดีซานต้าคลอสจะมาใส่ขนมไว้ที่ถุงอะไรถุงผ้าบอกป้าดิจะมาใส่ไว้ที่ถุง20 บาทใช่ป่ะ20 บาทมีแค่นั้นแหละหมดแล้วลูกเอาไปทิ้งที่ยังไงกันเลยป้ากินไปไหนกินกันไปอยู่ไหนชี้ป้าต้นเล็กๆเราทำเองมาปลูกเองนะใช่ไหมต้นอะไรอยู่
ดึงอันนี้ออกยังพลาสติกอะพลาสติกที่ผมอะ เอ้ยมานี่เลยเอาที่ไหนอ่ะเอาไปตรงกลางเอาเร็วเร็วค่ะ 20 บาทไม่มีแค่นั้นแหละ เรียนเดี่ยวเอาพี่ไม่ใส่สักอันนึงเลยเอามาจากซื้อมาเนี่ยมาเอายังทำชุดตากับมัน มาวินนอนแล้วนะครับผม นี่เราจะเอาขนม ใส่ไปให้มาวิน ในถุงเท้า เช้ามานี่มาวินจะเห็น ว่ามีขนมอยู่ในนี้ซันตาคลอสให้มานะครับ กลับมาดูแล้วเมื่อคืนนะว่าจะเจออะไรหรือเปล่ามีอะไรไหนมาดูหน้าหน่อยชิเจออะไรหรือเปล่าวะลุงซันต้าขอเอาอะไรมาให้อะมาลุงซันต้าขอเอาอะไรมาให้นี่ได้ลูกอมจากลุงอะไรพูดก่อนอีกทีหนึ่งที่อะไรที่ถุงอะไรถุงเท้าซันต้าขอตรงไหนนะชี้ไปโอ้ตรงนั้นนี่ต้องเป็นเด็กดีนะรู้เปล่าต้องไม่ร้องไห้นะ โอเคหันมากระโดดดีใจเย้กระโดดไม่ขึ้นแล้วค่ะนายยิ้มก่อนบ๊ายบายก่อน เอามือบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทำสุดยอดจุ๊บก่อนสุดยอดไปเลยบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบายเด็กดีนะถึงจะได้ของจากลุงซันต้าคลอสวิน